นะพี่น้องเลยพูนะพูนะพูนะป้าเตยพูนะพูป้าเตยพูยังโอ้ยังลูกแล้วแม่เฉพาะมันเกี่ยวคักกันแล้วตายแล้ววันนี้ยังโอ้มันแซ่บเลยพี่น้องเราอยู่ในป่ากลางน้ำไหลเลยกันมาเกาะโน่นสบายดีเนี่ยเช้านะนี่เป็นมื้อสุดท้ายของการอยู่ป่าพี่น้องเลยบรรยากาศกาหนาวหลายว้าวต้องเมื่อคืนนี้ก็ลมแห้งแต่พี่น้องเลยหนาวมาเปิดคลิปไปอยู่แคมป์โฮยเลยนะกลางสายโฮยเลยบรรยากาศดีใจเสียดายหนาวพี่น้องเลยตื่นมาก็ได้ฟังเสียงน้ำไหลรถพี่น้องเลยบรรยากาศยามเช้าๆนะมันอ้อแล้วครับมันอ้อแล้วก็ภาพบันทึกขึ้นชมไว้ของทางอ้อแต่นี้นะครับนี่ครับพอดีอะไรนั่งอยู่เฮ็ดเพตตี้เสือข้าวนะเสือข้าวอับเสือข้าวจะเป็นนึ่งพี่น้องเลยผมมาเสืออยู่กลางห้วยได้ข้าวชิงไฟจังเลยจังน้อยเขาก็จะได้พาเดี๋ยวไปหายามองนะพี่น้องวันนี้ได้หายามองยามเบ็ดแล้ววันนี้ก็มายามก็ได้ไปยามมองก่อนมาดิรุดละดึงได้ดึงรุดละดึงละโอ้คือยังรุดอยู่นี่เขาจะใช้อีเทคนิคดึงเลยผู้เชื่อเนี่ยเป็นอะไรผู้เชื่อเนี่ยโอ้ถือดีนะมาแล้วบอกมองปลาน้อยมองปลาน้อยแล้วห่วยสร้างว่าเถอะขนาดห้องละถืออยู่เนาะปลาซิวเข้าใหญ่อยู่นะแล้วเซอร์อยู่เทิงพุ่นนะผู้นะผู้ยังถืออยู่พุ่นนะโหปลออยู่ปลาแล้วนะปลาอันนึงไปแล้วมันพอแล้วเสามองเขาก็ถืออยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่พอแล้วเสาไปลุ้นอีกหลังนึงยังอีกหลังนึงพี่น้องเอ้ยไปใหญ่บ่ถือตัวใหญ่แล้วนะผู้
มันถือตัวใหญ่แล้วเวลา ดึงแห้งก็ได้ ถือครึ่งก็ถือกันแล้ว นะฮะดึงไม่อยู่ โอ้ ถือว่าตัวถือว่าคอเลย คือบ่ ไปวันนั้นแม็กยังมาท้องงนินนะ ปลาละเกลงกันนะตัวเลยตัวนี้นะมีเมนเนาะตัวใหญ่กันหรอ อ๋อม่วงง่ายอยู่หรอ มาโต กูมองต้นเฮาสิโอ้ยลงน้ำไม่ได้แล้วหนาวก็หนาวแพ้หนาววะกูไปรุ่นนี้ลง เชื่อละเขาดึงนั่นตัวนี้ เด็ก เหรอ ตัวนั้นน่ะดึง โอ้โห ปลา ปลาธรรมดาปลาซิว ปลาซิวพอดึงแห้งก็แล้ว ปลาซิวตีนั่นนะซองนี้นะปลาซิวโอ้รุ่นนี้ คือจะมีลายได้มีลาย3 ปลา 4 ตัวนี่ตัวปลาซิวน้อย ปลาเสริมแน่มันบ่ ปลาเสิร์ฟตัวนี้เสิร์ฟตัวนี้ โอ้ปลาเสริมพร้อมนี่โอ้ท่านนายพลาน คุณหมานแท้ ผ่านมาต่อ ๆมันบ่ตก หนาวก็หนาวเนี่ยก็สิได้มื้อเลยพี่น้องปลาเฮาก็ถือ4ตัวพี่น้องเอ้ยบ่มานแห้งบ่มานแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นวังเลิกเลยถ้าเฮาลงยังเนี่ยอาจสิบ่คุ้งนะคอดไปคือเห็นพื้นดินแต่ลงไปเลิกเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นหน้าผาใหญ่ๆเลยเฮาก็สิพาเดียวเลาะหายามเบ็ดก่อนนี่พี่น้องเอ้ยนี่เอาเสื้อไว้เมื่อคืนนี่โอ้โหตัวน่ะโอ้ตัวใหญ่เด้ตัวนั้นน่ะมาเบิ่งก่อนหลางนี่เห็นแก่มาแต่ไกลก็แล้วพี่น้องเอ้ยฮะสองลางบ่บ่แก่ไปไกลก็แล้วแต่นั้นน่ะดุกบ่โอ้ ทีมงานเขาถือนะเดี๋ยวบ้างถือวะฮะถือเลยบ้างจะได้ เอ้า ขอ ขอโอ้ขอกระต้มบ่ขอกั้งเลยสุดยอดเกี่ยวดีบ่ เที่ยวดีได้ อื้อ รู้แล้วเขาทำแล้วตัวนี้แงะ ตัวนั้นเด้น่าจะรูดมั้ง ที่นี่ได้ก๊อบไหมก๊อบ มา โอ้ย รูดแล้ว รู้ละ โอ้ยรูดละถอดทุนใหญ่หนึ่งพัด ง่ายนี่ โอ้แล้วพี่น้องเอ้ยพูนะปลาเตยพูนะพูปลาเตยพู นั่นรู้แล้วไหม ยัง นั่นรู้แล้วไหม สองตัว ตัวนี้กระทึกนะเอ้ย ถือว่าปลาคอเนาะปลากัง เอาตัวนั้นก็อยู่ตัวนี้กระทึกนี่หลังนี้กระทึก ถือสามรางละ หลังเลยอีทึกน่ะหลังนี้ 3 ราง 4 รางพูดถือโอ้ขอย้ำ ว้า3-4หลังนะทึกมาเลยนะ ปลาเพื่อนนะ ขอกัง โอ้นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ได้ใหญ่บ่ให้ทึก ปลาสอนปลาดอดถือตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเนาะขึ้นมัดไหมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็ถือว่า 2 ตัวแล้วอยู่วันนี้3 ทั้งตัวนั่นพี่น้องเอ้ยคันมันบรรลุนะโอ้ปลาสอนปลาลงเอาอยู่ ให้ลูกแล้วตัวนี้ ยัง แกให้ลูก รูดบ่ ลูกแล้ว โอ้ ยังมันมีตีอีกเนาะ ค่อยจะลงเหมือนเจ้าของมีมันผู้ลงอีได้เป็นเดี๋ยวลง ปลาทนเพิ่นกำลังลงยามอยู่ ขอชิลงทาง ฮะลุ้นมันนี่พี่น้องเอ้ยว่าสิมานบ่ คือเห็นถือไอ้หลังไงหลังเลย ถือบ่ หลังนี่บ่หลังนี่คือนะหลังของขับเลย
ยกขึ้นมาขึ้นไม้นะฮักเอาฮักไม้นี่ได้เลยนะฮักไม้น้อยเนี่ยมันห้องได้ไม่ใช่ก็ห้องได้ไม่ใช่ก็ห้อง โอ้ปลาเปิดปลากังบ่ มันจะกลางเลย โอ้มัน ครับห้องตัวนี้ตัวน้อยห้อง จำดีอยู่มันเนาะปลานี่มีตัวใหญ่ ขาตัวนี้ยืนได้ โอ้มันไปนี่เราก็ไปยามรุ่นหลังต่อไปพี่น้องเพราะว่าเบ็ดเราก็ยังหลายลางอยู่ยามเมื่อกี้นี้เกือบถึงคู่หลางนะ โอ้คักเลยเนี่ยเลยยาวก่อนก็โลด สมิงสมอยแช่ โอ้โห มาถือเนาะตอนนี้ประมาณ นี่หลังนี้ เพื่อเกี่ยวคักกระโดดเนาะ ไปเย่นี่แม่เอ้ย เย่โน เกี่ยวคักไอ้น้องเดี๋ยวพ่อมันเกี่ยวคักกันแล้ว ตายแล้ววันนี้ ยังโอ้มาละอุ้ยนี่นะโอ้ ใหญ่นึงเลยเนี่ย ปลาเย่ปลาไหลน้อยตายแล้วแม็กยังเนาะ ตายแล้ว ตายแล้วใหญ่เห็นตัวน้องตายแล้วต้องปีกด้วยนะไหลโกนเลย มีลูกเนาะ ไม่รู้แล้วมันกินข้างเลยไหมไปก่อนโอ้เห็ดบดแก่แล้วบ่สองหาง ปุ๊แกเอาทำละหลังนี่เนาะ หลังก็เนาะขอตัวกินนะแต่ว่าหลุดล่ะ ยังปักโอ้ถือละ แล้ว ปลากัง เอาเลยตัวนะปากกลางที่ปากกลางอะไรสุดหลักกันหลุดได้นะหลังใหญ่หลุดละชื่อออกบุญละตัวกินนี่แล้วใช่หลังนี้แหละดึกเกเวนอย่างไรเนี่ยเถอะครับ ปลาเพื่อปลาดุกบ่ ได้ โธ่เพื่อเกาะคักกระโดด มันอยู่บนนั่นได้ดูละนี่ ปลาเพื่อนี่นะ มีแต่ปลากังเนาะแถวนี้เนาะโอ้มันอ่างนี่นอนอีก2 ตัวพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนะมีชื่อเนาะปลาดุกเนาะ พี่ถือปลาดุกเนาะ เธอเห็นปลาดุกป่ะ เห็นแล้วปลาดุกคืนนี้ ลึกอะไร หลังนี้เฮาทำพี่น้องเอ้ย ถึงหัวมือฮันนี่นะยุกยุกปลาเพิ่น ไม่ใช่ปลาคอ ปลาคอแล้วแก่เฮาลึกกระโดดเนาะว้าพี่น้องเอ้ย จนที่เห็นยุก น่ะเห็นฮอดป้อมมัน ปลาเลยนะสู้ความสามารถของเราอย่าง โอ้น่ะ ตัวอยู่โอ้ดีกูชื่อก กนึงเนาะลูดพี่น้องเอ้ยนี่ตกใหญ่นึง ข้าทำแบบนี้เลยกินมีลมมันเย็ดเอาเยอะโพดเยอะมันใหญ่โพด โอ้เสิร์ฟบ่คือพี่เสิร์ฟนะเดี๋ยวนี้พี่เสิร์ฟถ้าถึงนี่โอ้ลูดบ่มีลูดบ่นี่พี่น้องนี่แก่อยู่พี่น้องเอ้ยตื่นนึงน่ะโอ้เขากังได้ไหนโอ้ตัวใหญ่แต่ได้ไหนโอ้ยังน้อยนึงมีลูดอันนี้ลองย้ำถือบ่ไงมันแพทย์นะชิเฮ้ยลูดอีล่ะมันกินครับเลย ฝั่งนี้นะแม็กน้อยเนาะแก่ถืออะไรแม็ก โอ้ นี่ ปากกังđấyพี่น้องเอ้ยนี่ปากกังตัวใหญ่เติบกิ้วดูละ
เจอได้อันนี้เราก็ยามเบ็ดยามเพิ่นกันแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่ามานอยู่เบ็ดกะแต่ก็รูดทั้งหลายฮะเอากับมือก่อนมานี่เอาสิได้มือบ้อนมานี่มือส่งปลาทีมงานเฮาเฮ็ดกินท่านะเอากับยามแกลบต่อพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮายามเบ็ดไปเลยแล้วเฮาก็เบ็ดเฮาปะนี้พี่น้องเอ้ยเฮามีได้มือบ้อนซั่นนะเพราะว่าเฮาการมือไปกู้กลับพี่น้องเอ้ยกู้กลับแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านเลยได้มื้อนี้นะเพราะว่ามื้อนี้ครับเป็นมื้อสุดท้ายของการอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยนี่เราก็มาหากู้กลับนี่กลับเราก็บ่ลันพี่น้องเอ้ยโอ้ใส่บ่มีเนื้อแล้วแท้นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งพี่น้องถือบ่โอ้มาเนาะหนูหวาย หนูหวาย โอ้ตกใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยบ่สอนเพิ่นได้หนูหวาย โอ้แรงกันหนูหวายโอ้ หนูหวายบ่นั่นก็ ใหญ่เลยครับ โอ้ เอามาเนี่ย บ่ทนเป็นไม้นะ มาแล้ว กระแตพี่น้องเอ้ยนี่ มานดุหลัง อืมมันพี่น้องคือกระแตนะตกใหญ่นึงตอนนี้เราก็ยำกับยำเพิ่นกันแล้วพี่น้องเอ้ยหนูเขาก็ได้3โตวนะ4ทั้งกระแตตัวนึงไปมือเลาะมือหาอยู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมือหาอยู่บ้านเพิ่นมาให้ชีวิตกินก่อนมานี่กำเขาก็ส่วนหลายก็บ่ได้ถือได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวนี้น่ะมักกะบกหลายนะมักกะบกหลายมันก็เลยบ่ถือปานใดนะว่านี่ก็ถืออยู่แต่ก็บิหลายพอได้กินพี่น้องเอ้ยไปเนี่ยก็สิได้ย่างเลาะมือบ้านพุ่นล่ะมานี่มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำกะเก็บเครื่องเก็บของมื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากราฟเฮาก็คือแล้วเบ็ดเฮาก็กู้แล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมา เอาไปบ่ พี่ก็อีบ่เนี่ย ปลาของเฮาก็ได้หลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ลงคลิปนะไปลงคลิปแล้วดันสูงทันจะลง บ่ได้แต่สูงผมไม่ได้ อันนั้นทางมุด ปลาเฮาได้มื้อนี้ก็ ตามกระบาลอยู่ เอาดูเอาโชว์ดูเอา อืม โอ้ยหนูโบยแล้วมัน อ่อนแล้วพี่น้อง หนูหวาย นี่ห้ามเบิกกับฮักกับมือไฮไลท์นี่ไฮไลท์นี่ หนูหวาย ดูว่าใหญ่ดีเนาะนี่บ่ นี่เฮาก็ได้หา พี่น้อง ติดปลาได้ไหม กินข้าวยังเวลานกกระลูดโอ้ยชื่อตังกับ ใหญ่นกก็เนาะ ไล่เอาไม่ได้ยังเฮากินคักดีพ่อจักลูดยังดีลูดนะนึกเอาได้สินะ ใหญ่นึง ลูดอ่ะเฮากินเลิก งามนะปลากังไง แคบแดงข้อกลางมันสิเป็นแคบแดงๆพี่น้องนี่นี่มันคือนี่มันสิเป็นปลาดำๆมันอยู่ในหินแคบอันนี้นะเห็นบ่มีลูดให้เต็มเลยหลังเลยพุดเดี๋ยวใหญ่เนี่ยพุด โอ้โหครับตัวสีแดง โอ้กันมือครบโอ้ใส่กันเป็นอย่างนี้ เราปลดตกหน่อยกินปุ๊บ น่ะก่อนมีมันคนตัว รูดแล้วก็ไหวก็รอน้ำน่ะมันดูแคบนาทีเนาะห้องถ่ายนาทีเนาะปุ๊ดเอาล่ะ ชอบเนี่ยมองนี่นะไม่ว่าทางโคตรนะดูว่าทางจบ คำเล่าจะได้ไปหาบุปผ มุดเร็ว ของกินเฮากับพี่น้องเอ้ยมีโลพักตะเปะปิงปลาน้ำปิงเขตที่เฮาไปการกับบ่ซอนเมื่อคืนนี่เป็นแต่แซ่บได้ปิงเขตกะ ได้ครับ ทางบ่ทนได้ซะปิงเพิ่นบ่ทน กินไปเย็น
ปิ้งปลาเย็นตัวที่ว่าเฮายามเบ็ดมาเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ว่าปิ้งปลานี่เขาได้กินหลายเลยปลาเย็นเฮาไม่ได้กินปิ้งก็เลยพา มันสดๆเนาะปิ้งปลาเย็นเนาะกะพาดพี่น้องโอ้โอ้ทางเพิ่นก็ทางท่ากินข้าว เพิ่นก็ว่า เอามา เพิ่มมันสิเฮามาใหม่เด้ซะ สุกแล้ว ปิ้ง ล่ะ ปลาเฮาก็สุกแล้วสิได้พาเดี๋ยวไปกินได้บัดนี้ ได้ป่ะเดี๋ยวมันนี่ อ่ะนี่พาเดี๋ยวให้กินข้าวได้บัดนี้นะโอ้ทางพ่อบ้านเพิ่นก็เอาปิ้งปลาเอาไปเลยไปกินก่อนละพี่น้องเอ้ยโอ้โหกินเครื่องน้ำลายถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ยคักๆๆๆ เข้าไปซื้อข้าวไปเข้ากัน เรากินข้าวปิ้งเถอะ นี่ปิ้งปลาปิ้งเขต กินข้าวก็ได้แล้วก็เพิ่นจะกินเฮามีกิน แกงมะกอกพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าเฮามื้อนี้ก็มาพี่น้องกินข้าวเดียว บ่ปลา พี่น้องกินข้าวเดียวได้มื้อนี้เด้อข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยปิ้งเขตปิ้งปลาแกงมะกอกโอ้ถือว่าอาหารดีได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ข้าวเช้าเฮามื้อนี้ก็ ทุกอย่างทางกินนี่อ่ะไม่เลยก็สุดหามาจากธรรมชาติหาเนื้อกินนี่แล้วมีอายุของแห้งเอาลงปาก ลงมือเฮ็ด พักมาเป็นเย็นเนาะ พี่น้อง เอาขึ้นได้หลายนะเก็บแบบดูขาวอยู่มาช่วยเบ็ดเนี่ยผมมีคือเก็บคือขาวบ้านทุกของการมีในป่าเป็นอาหารธรรมชาติสดนี่เขามา ข้าวหูก็กินมากกินงานไปกับกินอย่างเดียว แซ่บเลยพี่น้องเราอยู่ในป่าแล้วกลางน้ำลายเลย กันมาก็โน่นกินจนเยอะด้วยหน่อ เช้าแต่ละมื้อเล็ดโมง เนี่ยนะ มีความจุในตอนนี้แหละปลาทูกินถึงข้าวอาหารด้วย ตอนนี้ผมรู้ได้ต่อการเดินต้องห้ามมากต้องการเดินต้องได้ตายอันนี้ตัวห้าเลยแต่ที่พอบ้านคนอ้วนมันนี่ไม่ไหวอ้วนก็ดีไหมเป็นยังไงดีงาม ที่นะอำเภอนี่จะหอมมากมีเสื้อนะติดเขาเสื้อกระสอบเลยมันหลายมีโลคัสเปะน้ำหนา ชอบเยอะเนาะว้ากระเดะนี่นะน้องน้องชอบมันเยอะ อันนวดคิ้ว เอากินเยอะเอาไปกด ก็นั่งไว้ครับ เป็นเรื่องหาแซ่บบ่อืม นี่แล้วครับ เขาอยู่ในป่ากินหลายคนแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งกับมันไหม้แล้วก็ซอส หลังจากเขากินน้ำแล้วก็พ่อบ้านต้องกับได้มื้อก่อนแล้วเฮาก็มีได้นอนต่อใช่ไหมพี่น้องเอ้ยเฮาก็ปันเครื่องปันคองนะพี่น้องปันคองปันเครื่องปันคองเฮาก็สิได้พาเดี๋ยวมื้อ ว้าวไปใช้จะเจอเนื้อจะไปบอก มีปิ้งปลาแล้วก็หนูแน่นะอันเฮายามมามื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เอาตัวนี้สองมึงบอก จัง ประมาณ สองพญามันมีตัวใหญ่นำอยู่ นี่ใช้หนึ่งลายตัวใหญ่อันเดียว นี่ก็3วินะ นี่ อ้าวพูดนั่นคือบีนั่นพูดนั่นบีกินหนูก็พูดนั่นนะ คนกินได้ แม่
กินร้อนหนูมันคือวิสแลนด์ เอ้าฮะ ขอ3โต ข้อ3เป็นมีแต่คนคล่ำเพิ่นเลย เอาก็ เขาก็ปั่น เอาได้ปานนี้ได้ ได้บ่เดี๋ยว กิ นี้ นไม่ได้ ปั่นเครื่องปั่นของเฮาก็แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้พาดีมือได้ปานนี้ได้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละ